ระวังรถอาฟรีนไม่เตะไปดูรถคุณ ป้าบอกว่าเดี๋ยวโดนรถมาช่วยกันถ้าปิดพรุ่งนี้ก็วันจันทร์คนทำงานไม่ต้องมาไงอันนี้ปิดวันเนี้ยข้างร้านของอิสลามเขาบอกงูขายน้ำตายเลยทั้งมาม่าทั้งขนมแล้วก็เหมาเข้าไปทำไงได้อะโอเคเกิดตัวไหนยากทุกที่ต้องเก็บค่าเช่าเดือนเนี้ยแต่ส่วนมากเจ้าของไม่เช่าเอารถให้เจ้าของมาเก้าอี้นะคะแฟนอยู่นั่นแหละรถต่อแถวหนูอยู่แมคโครลาดพร้าวต่อแถวยาวยันเดอะบอลบางกะปิแล้วเราเอามาขนมเดี๋ยวเราเอามาเอายัดเลมันอ่ะมันขายเลมันขายมันยังมีขายไม่มากพี่ใช่ป่ะโรงกาแฟอันนี้ได้ที่ไหนเนี่ยรถค่าเช่าให้คือถ้ามันขายไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ว่าถ้าจะเป็นไปได้นะถ้าไม่ขายถ้าเราไปเดือนนี้มันก็คงจะเป็น